เฮ้ยรู้ไหมครับคำว่า muscle ที่เราใช้เรียกกล้ามเนื้อกันทุกวันนี้รากศัพท์ดั้งเดิมของมันแปลว่าอะไรรู้ไหมครับ อ้าวแปลว่าอะไรคะ แปลว่า หนูตัวเล็กครับ ฮันแน่ งั้นเวลาเราเข้ายิมไปปั๊มกล้าม เราไม่ได้กำลังสร้างซิกแพค แต่เรากำลังเพาะพันธุ์หนูอยู่ในร่างกายงั้นสิคะ ฟังดูแปลกแต่ใช่ครับ และเรื่องนี้มันมีประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่เต็มเลย วันนี้ Zero to Know จะพาย้อนอดีตไปดูกันครับ ว่าหนูตัวน้อยมากลายเป็นมัดกล้ามสุดสตรองได้ยังไง ถ้าสืบย้อนไปในทางภาษาศาสตร์เลยนะคะ รากเก่าสุดมาจากภาษาโปรโตอินโดยูโรเปียนคำว่า mus แปลว่าหนู ภาษาสันสกฤตก็มี moose ความหมายเดียวกันเลยค่ะ พอเดินทางมาถึงยุคโรมัน ชาวโรมันเขาก็เอาคำว่า moose แปลว่าหนู มาผสมกับ minusculus ซึ่งเป็น diminutive suffix ก็คือเติมท้ายเพื่อให้แปลว่าตัวเล็กครับ กลายเป็น musculus แปลตรงตัวเลยว่าหนูตัวน้อยครับ แล้วทำไมต้องหนูล่ะคะ คือลองนึกภาพดูนะคะ เวลาเราเบ่งลูกหนูตรงต้นแขน มัดกล้ามมันปูดขึ้นมาแล้วก็เคลื่อนไหวพลิ้วไหวอยู่ใต้ผิวหนัง คนโบราณเขามองว่ามันดูเหมือนหนูตัวเล็กๆ วิ่งมุดไปมุดมาอยู่ข้างในนั่นแหละค่ะ และที่น่าขำกว่านั้นไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษนะครับที่มองกล้ามเนื้อเป็นหนู ภาษากรีกโบราณคำว่า mice ก็แปลได้ทั้งหนูและกล้ามเนื้อ ภาษาเยอรมัน mouse ก็แปลว่าหนู หรือแม้แต่ภาษาเวียดนาม เขาเรียกกล้ามเนื้อแขนว่าบับจวดที่แปลว่ากล้ามหนูอยู่เลยครับ โอ้โห คนทั่วโลกเห็นตรงกันเลยนะคะ แล้วยังมีเกร็ดเด็ดอีกนะคะ รู้ไหมว่ามัสโซหอยแมลงภู่ที่เรากินกันอร่อยๆเนี่ย มาจากรากศัพท์ musculus ตัวเดียวกันเลยค่ะ เพราะคนโบราณมองว่าเปลือกหอยมันคล้ายตัวหนู กว่าจะแยกสะกดระหว่าง muscle กับ muscle ให้ชัดแบบทุกวันนี้ปาเข้าไปปีคศ 1870 นู่นเลยครับ แต่ในทางประวัติศาสตร์การแพทย์เนี่ยชื่อพวกนี้เคยสับสนวุ่นวายมากนะคะ ยุคกรีกโรมันความรู้ถูกครอบงำโดยกาเลนซึ่งปัญหาคือกาเลนผ่าตัดจากสัตว์เป็นหลักค่ะเลยมีข้อผิดพลาดเยอะมากเมื่อเทียบกับโครงสร้างมนุษย์จริงๆ จนมาถึงยุคเรเนซองส์ครับ อันเดรีอัส เวซาลิอุส ปีคริสตศักราช 1543 ตีพิมพ์หนังสือ De Humani Corporis Fabrica บันทึกจากการผ่าศพมนุษย์จริงๆ ชำแหละให้เห็นมัดต่อมัด แก้ไขความเข้าใจผิดจากยุคการเล่นจนหมดสิ้น พอค้นพบเยอะขึ้น ชื่อเรียกก็งอกตามมาตรึมเลยค่ะ จนศตวรรษที่ 19 ศัพท์กายวิภาคมีกว่า 50,000 ชื่อ วงการแพทย์คุยกันไม่รู้เรื่อง เลยต้องจัดตั้งระบบมาตรฐานสากลขึ้นมา วิวัฒนาการมาจนถึง TA ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ค่ะ และ TA2 ที่อัปเดตปี 2019 ปรับชื่อให้คอมพิวเตอร์และ AI ประมวลผลได้ง่ายขึ้น แต่นักกายวิภาคศาสตร์มนุษย์บ่นกันระงมเลยครับว่าอ่านยากภาษาวิบัติมาก แล้วจ้ะแต่ช้าก่อนนะคะ ในร่างกายเราไม่ได้มีแค่หนูนะ เพราะนักกายวิภาคยุคโบราณแอบซ่อนสวนสัตว์ไว้มากกว่านั้นค่ะคำว่า lacetus ในภาษาละติน แปลว่า กิ้งกา อ้าว มีกิ้งก่าด้วยเหรอครับ มีสิคะ กล้ามเนื้อบางมัดรูปทรงเหมือนกิ้งกา ปัจจุบันคำว่า lacetus ยังคงใช้เรียกพังผืดแถวข้อพับศอก ชื่อ lacetus fibrosus ซึ่งเป็นส่วนแผ่ขยายของเอ็นกล้ามเนื้อ biceps นั่นเองค่ะ และเจ้าพังผืดกิ้งก่าตัวนี้ ทัดตึงเกินไปจะไปกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อพับศอกด้านใน เกิดเป็นลาเซตุสซินโดรมครับ อาการคือแขนปวดเมื่อย แรงบีบมือลดลง หยิบอะไรก็หลุด และที่ท้าทายสุดคือ พอไปตรวจกระแสไฟฟ้าเส้นประสาท ผลมักออกมาปกติค่ะ เพราะการกดทับเกิดเฉพาะออกแรงหนักเท่านั้น แต่ถ้าวินิจฉัยถูกจุด ผ่าตัดเล็กคลายพังผืดออก คนไข้จะหายปวด และพละกำลังกลับมาทันทีเลยค่ะ นี่แหละครับที่น่าทึ่ง จากจินตนาการของชาวโรมันโบราณ ที่มองเห็นหนูตัวเล็กวิ่งอยู่ใต้ผิวหนัง มันนำมาสู่คำศัพท์ วิวัฒนาการทางการแพทย์ และการรักษาโรคที่ช่วยคนได้จริงในวันนี้ ภาษาและวิทยาศาสตร์มันไม่ได้ไกลตัวเลยนะคะ มันคือเรื่องราวของการสังเกตธรรมชาติที่บันทึกอยู่บนร่างกายของเราเองค่ะ ถ้าชอบเรื่องสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่ๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้ สนุกทุกคลิป